ถ้าไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ผมจะชวนมาทำเมนูง่ายๆแซ่บๆกันสักเมนูหนึ่งนะครับไก่ผัดพริกป่นเราไปดูขั้นตอนและวิธีท